สวัสดีค่ะพบกับมิ้นกันอีกแล้วนะคะเย่วันนี้นะคะก็พบกับมิ้นในช่วงน้องมิ้นแกะพัสดุนะคะก็พัสดุมาจากบ้านซานตาเฟ่นะมิ้นก็ได้แกะแล้วนะคะเพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปเสียนะคะคือแบบมีคนโทรมานะแล้วก็แบบมีไลน์เด้งมานี่นะคะซานตาเฟ่ค่า252 บาทแบบ EMS นะคะเป็นกล่อง 2B นะก็มีจะสุ่มจับนะคะว่ามันจะได้อะไรเพราะว่ามิ้นสั่งมา3อย่างแบบเป็นกล่องแล้วก็แบบเป็นถุง2 ถุงนะคะก็เป็นของไม่แท้1นะคะที่เป็นกล่องแล้วก็ของแท้2นะคะไม่แน่ใจนะอย่างแรกนะคะเราก็จะสุ่มก่อนนะเอาเป็นกล่องก่อนนะก็จะเป็นนี่นะอันนี้มันเป็นของไม่แท้นะคะที่แบบที่มิ้นบอกนะคะมันเป็นกล่องมันก็เห็นหน้ามันนะเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าตุ๊กตาตำรวจนะคะอุ้ยโอ้จับก็นี่นะคะจะเป็นเจ้าตุ๊กตาตำรวจเดี๋ยวมิ้นจะขอรีวิวกล่องก่อนนะคะกล่องนะคะตรงนี้มันก็จะเขียนว่าซินด้านะคะถ้าอ่านขอไปนะแล้วมิ้นก็มาค่อยเขียนให้ด้วยแล้วก็ข้างหลังจะเป็น do not eat นะคะแปลว่าเป็นคำเตือนต่างๆนะคะข้างหลังจะเป็นรูปแบบนี้นะเป็นของไม่แท้นะคะเราไปเริ่มดูที่สกูชี่ก่อนนี่นะคะนุ่มมากเนื้อก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะเนี่ยนะปรับกล้องก่อนเป็นสีชมพูนะคะเป็นตุ๊กตาตำรวจมันมีสีฟ้าด้วยนะคะแต่ไม่ชอบสีชมพูนะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะแต่ไม่รู้เป็นกลิ่นหอมอะไรโอ้ยเนื้อนุ่มฟิลเวอร์เนื้อมันก็แบบออกแน่นๆนะคะแต่มันแบบกำลังพอดีเลยนะมันติดทำมันไม่มีลายเส้นนะคะแต่แบบเนื้อมันเนียนๆนะคะแต่ตรงแบบเนี้ยมันจะไม่เนียนนะคะก็เราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะพี่เขาให้ของฟรีมาด้วยนะคะก็จะได้ทุกคนนะคะคนที่ซื้อครบ150ขึ้นไปนะคะจากร้านซานตาเฟ่ก็จะเป็นกระดาษโน้ตโพสต์อิทนะคะมีหลายรูปแบบเลยอันนี้จะเป็นลายแมวสีชมพูนะน่ารักอันนี้จะเขียนว่าสวีทนะคะแล้วก็เป็นสวีทแคทนะคะนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะแบบเนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นลัคกี้นัมเบอร์ของทางร้านพี่เขานะคะด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้ยแบบนี้เลยนะคะแบบได้สวยๆนี่นะนี่ทั้งเลยนะคะต่อมานะคะจะเป็นยาสีฟันเย่ได้แกะแล้วนะคะเนื้อมันนุ่มมากนี่ก็ตรงนี้มันจะใหญ่นะคะก็เดี๋ยวเราขอไปแกะก่อนนะก็ลืมบอกนะคะว่ามันเป็นของแบรนด์แซงควีอะไรนะลองไม่ค่อยโฟกัสเลยก็ไปแกะก่อนตรงนี้นะคะมันจะเป็นชื่อยาสีฟันนะคะเป็น Truth Plus Truth อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยใครอ่านออกก็คอมเมนต์บอกได้นะมองเห็นเปล่าอ่ะก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นี่นะคะเป็นของแบรนด์แซงคีอะไรนะอุ้ยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะด้านหลังก็จะเป็นคำเตือนต่างๆนะคะอันนี้ด้านหลังนะคะเป็นคำเตือนต่างๆก็เดี๋ยวเราไปดูตัวซูชิกันเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวสกูชี่นะคะเป็นชุดพลาสติกประมาณนี้ไม่แน่ใจแต่อ่านได้แค่คำเดียวมันคือชุดหรือก็ชุดพลาสติกหรือพลาสชุดพลาสไม่แน่ใจนะคะอันนี้ขออภัยนะก็เดี๋ยวเราจะไปแกะก่อนนะมีหลายชั้นเหลือเกินนะคะอุ้ยนั่นนมหนึ่งไม่เอาหอมกลิ่นนมนะคะโอ้ยมันน่ารักอะมีสีฟ้าด้วยนะคะแต่ว่าไม่ชอบสีชมพูนะแกะก็รู้นะคะบางคนก็อาจจะไม่รู้นะก็ติดตามกำลังใจนี่หน่อยนะ
มันเหมือนเห็นเขาบอกว่ามันมีลายเส้นนะคะมินก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะได้ขนมแป้งที่เด็ดได้นะคะอันนี้มันไม่ใช่ของแบรนด์ไซครีอะไรนะคะ มันเป็นซันนี่ซูชินะดูดิมันก็น่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทำไมสีมันเปลี่ยนอะเห็นไหมอ่ะมันมีลายเส้นนะคะทุกคนนุ่มสโลว์เนี่ยเริ่มเห็นแล้วกล้องนี้ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะคะเพราะมีใช้กล้องหน้าถ่ายนี่เป็นซันนี่สกูชี่นะคะเมื่อกี้เห็นแล้วนะถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็บางคนก็อาจจะมีนะคะแล้วก็รู้ด้วยเนาะเป็นสีชมพูน่ารักนะคะสั่งสีชมพูมา3 อันเลยนะเบอร์เดิมนะคะคุณป้าถ้าขนมคุณป้าก็ให้พี่สั่งให้หน่อยแล้วถ้าหนูไปเดี๋ยวเขาจะเอาพี่จะเบอร์ขายได้ค่าเอกสาร48 ไร่อะค่ะนุ่มมากเลยนะคะให้เขาไปหมดแล้วหนูก็หนูกอล์ฟไว้ไม่ได้กอล์ฟไว้คนก็ขอก็ให้เลยแล้วก็เป็นกลิ่นนมด้วยสุดท้ายนะคะของเราอุ้ยไม่น่าเลยอันสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็นน่องไก่นะคะทริปนางของอภัยนะเป็นของซันครีแลนด์นะคะด้านหลังเป็นคำเตือนถึงนอตอีนะคะอันนี้มันกินได้เหรอแพ็กเกจนะคะตรงนี้จะเขียนว่า I love sushi นะคะตรงนี้จะเขียน Sakuri super soft นะคะด้านหลังก็เขียน I love sushi แล้วเป็นคำเตือนต่างๆนะคะต่างๆนั้นนะก็เจอ sushi น้องจะโลมากเลยนะคะตอนนี้ไม่มีแรงถ่ายคลิปนะเพราะว่าไปตีแบดมาเหนื่อยมากมันแบบเนื้อกำลังพอดีเลยนะอันนี้ก็เดมันก็ทิวมันดีดหน้าได้นะคะลายเส้นนะคะมีลายเส้นเนาะไม่เขียนว่าแซงครีแลนด์นะคะได้ต้องมีบุญวาสนาแต่คุณลุงให้ขายก็ต้องขายได้จะได้ทำบุญหาคุณด้วยโอ้ยตรงนี่นะคะเห็นไหมมันจะเขียนว่าแซงครีแลนด์เห็นตัว S ตัว N แล้วก็อีแลนด์นะคะแซงครีอีแลนด์จะบีบแบบเป็นก็นี่นะคะเอามารวมกันเลยอีกตัวนึงตั้งได้เป็นบางอันนี่นะคะสีชมพูของทุกอย่างเลยโอ้ยเดี๋ยวปรับตั้งลงนี่นะคะก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้มิก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย